Hello， 大家，今天继续来看《The Next Prince》穿越天际靠近你第5集。上一集宫斗的第一枪正式打响，卡宁小王子也为此受了伤。不过这只是一个小意外，但是就是这个小小的事件当中，可以让卡宁还有卡兰都学到教訓，不要轻易相信你的敌人。我們就繼續來看看兩個人到底能不能夠順利的走下去。ขยับมาทางนี้ครับ 卡宁现在越来越习惯这种花花绿绿的衣服了。เป็นยังไงบ้างเพคะปรับตัวได้แล้วหรือยัง เริ่มปรับตัวได้บ้างแล้วแหละ You're so nice Thank you นี่คงไม่รู้จักประเพณีธรรมเนียมของเอมิลีสินะถึงได้ทำตัวแปลกแยกจากชาวเราขนาดนี้下回你看吧，我就说这个拉米其实没什么城府，有城府的人不会像这样子把讨人嫌挂在脸上的。กระหม่อมเป็นห่วงท่านหญิงเอวาพี่ครับ เพราะว่าถ้าท่านหญิงเอวาลงแข่งเนี่ยการแข่งขันที่มีระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายมักจะไม่กล้าออกแรงเต็มที่พี่ครับ 这种理由你都说得出来。 เรื่องเพศสภาพนี่ไม่น่าเกี่ยวข้องกับการแข่งขันหรือเปล่า ท่านกำลังจะบอกว่าผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชายงั้นเหรอ มีใครเห็นหัวเราบ้างไหมเนี่ย ขอประธานอภัยพี่ค่ะ ท่านอภัยพี่ 所以他们几个王叔是不可能联手的啦，他们还在内讧嘞。不过说真的啊，运动竞技比赛，女生跟男生对打，这样公平吗？ กระหม่อมขอเสนอกติกาการแข่งขันเพิ่มเติมพะยะค่ะ กระหม่อมมีความเห็นควรเพิ่มเติมการทดสอบไหวพริบเข้าไปด้วย 你这个没有小孩的，现在是在这边讲什么？ เช่นนั้นจะเป็นการตอบคำถามดีไหมพี่ค่ะ 哎呦，你也赞成哦，你很信任你儿子的智商哦。 และนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการโหวตได้ด้วย 那看来炒 CP 确实对他有利哦。 เราอยากให้เพิ่มการแข่งขันยิงธนูเข้าไปด้วย จะดีหรือไม่ 哎，你们要确定哎，在你们这一代要突然打破这么多传统吗？ มีการแข่งขันราชประเพณีในครั้งนี้3การแข่งขันด้วยกัน กระหม่อมคิดว่าไม่ควรพี่ครับ การทดสอบทักษะทางด้านไหวพริบและทักษะทางด้านยิงธนูถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมคณินรามินและเอวาทายาทของทั้ง3ตระกูล ให้มาเก็บตัวเพื่อทำการฝึกซ้อมที่เมืองดาวิน 哦，要闭关啦。 ให้การแข่งขันราชประเพณีครั้งที่5จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้ 难怪我才想说他们是要做什么这么多剧情，要做到14集，原来就是要比这么多人比赛呀、如果是智力测验要考验聪明才智的话，感觉卡宁跟 Ava 会有利。但是剑术比赛就不知道了。绿色爷爷应该知道，如果要增加智力测验，那对自己儿子不利。哇，艺术大学也这么富丽堂皇哦！这个粘人的小妖精，像情侣一样，随时在查你的动态。接收到了王子的讯息，笑脸盈盈哦。哇，女学生在花痴他哦。 ตระกูลของอาจารย์แกอะเป็นเจ้าของมหาลัยเราเห็นยังอาจารย์เขาเป็นแฟนกับท่านชาย 我就说吧，卡兰的家世也不简单。你磕你们老师的 CP 这对吗？ ไปที่จตุรัสเมืองอ่ะไปเดินขบวนรณรงค์สิ่งแวดล้อมอ่ะไปปะไปอยาก 哎 ไป 呦 บ้างอ่ะ 合唱团唱 solo 的那个 เจ๊ J 哦 เลือด 啊， นั่งก่อนเดี๋ยวกูไปหาทิชชู่แป๊บเดี๋ยวกูมาโอ้ยมึงมาเร็วจังวะ 遇到了他的命定的情人。 อยากให้ผมช่วยเรียกรถพยาบาลให้ไหม 流鼻血要叫救护车。 ไม่เป็นไรครับคุณผ้า 这个王子是不是有点不太懂得如何正常的关心人？流个鼻血就想叫救护车，但是这也是表达他对人的关心吗？ เจ้าชายอยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกกระหม่อมได้เลยพี่ค่ะ ขอบคุณนะครับ แต่เรียกว่าคาเวนดีกว่าครับ 又相遇了。 สวัสดีครับอาจารย์พอดีทางคณะแจ้งมาว่าเทอมนี้ให้ผมมาเป็นนักศึกษาช่วยงานเหมือนเทอมที่แล้วใช่ไหมครับ 哦，你是助教哦。 คาวินอาจจะยังไม่ชินกับที่นี่
ยังไงผมฝากเจช่วยดูแลคาวินด้วยนะ 所以大家都不知道卡温他邻国王子的身份啊，在学校里要隐瞒身份就对了，所以你可以还手炮了。 แต่ทำไมคุณถึงมาเรียนที่นี่หรอ เพราะที่ประเทศผมอะครับมหาลัยนี้มีชื่อเสียงเรื่องศิลปะมาก แล้วคุณถนัดศิลปะด้านอะไรสุดอ่ะ ก็ยังไม่รู้อะ 嗯， แต่พอทำได้ทุกอย่างนะครับ 哦， แล้วคุณถนัดด้านไหนล่ะครับ น่าจะเป็นการปั้น 没想到哦，J 他不仅会唱歌，还会雕塑啊。 ภาชนะที่ผมยืมคุณไปเมื่อเช้าอ่ะ ไม่เป็นไร ผมให้ ได้ 送你吧，做我们的定情信物。 ไปซักก่อนแล้วก็เอาไปฆ่าเชื้อแล้วค่อยมาคืนคุณนะ สัญลักษณ์ของอัศวะเทวาทินคือม้าสีทอง เนื่องจากอัศวะเทวาทิน มีการทำเหมืองทองอย่างแพร่หลาย 小王子啊，好好学习，这也是复仇的一环。 ท่านชายเล็กทรงไม่มีสมาธิเลยนะพี่ยะค่ะ นี่คือรายชื่อโค้ดฟันดาบระดับประเทศ ที่เจ้าชายทารินทรงติดต่อไว้ให้ฝ่าบาท 有这么多教练哦。 เจ้าชายทาริน ทรงห่วงใยและใส่ใจฝ่าบาทมาก จึงส่งโค้ดฝีมือดีมาให้ฝ่าบาทเลือก 哦， ท่านก็ฝากชาครีเลือกให้หน่อยละกัน 是说他的亲生爸爸不能常常跟他有什么联络哦，他们没有住在一起。 ถ้าบอกเราว่าสรันอยู่ที่ไหนเราจะยอมเลือกให้ก็ได้ ทรงเลือกเถอะพี่ยะค่ะ ก็ถ้าไม่ยอมบอกเราว่าสรันอยู่ที่ไหน เราก็ไม่เลือก แล้วเราก็จะออกไปตามหาคุณสรันเองด้วย 选教练这种事情有一定要让王子亲自选吗？ ถ้าพระองค์ออกจากเขตวังด้วยตัวเอง มีหวังกระหม่อมได้ถูกขังลืมแน่พี่ยะค่ะ งั้นก็พาเราไปหาสรันสิ ฝ่าบาทจะวิ่งไล่จับใช่ไหมพี่ยะค่ะ 看你跟这个仆人会不会有点过得太开心了？还记得你是要复仇吗？要谨言慎行啊！ ยอมแล้วพี่ยะยอมแล้วพี่ยะค่ะยอม 不要为难这个胖嘟嘟的老仆了啦。 คนนี้แหละ 哎呦， ไปหาสรันกัน 可怜的管家呀，摊上这么一个王子。 วางใจให้สบาย แล้วปล่อยให้ผู้กันพี่ไหวไปตามอารมณ์ความรู้สึก 那你一定要在这边走来走去嘛，感觉压力好大哦。哎呦，他是你学生哦。 สิ่งที่คุณเจอคงทำให้คุณเหนื่อยใช่ไหม ลองกินอะไรหวาน ขอบคุณครับ ภาพส่วนเอเดนอาจารย์วาดค้างไว้เหรอครับ ๆผมยังไม่มีเวลาวาดต่อ ส่วนเอเดนที่สวยงามทำให้นึกถึงความโลภในจิตใจของมนุษย์ 尤其你们家还是蛇族。 ยิ่งเป็นสิ่งต้องห้าม ก็ยิ่งอยากเป็นเจ้าของ ความรู้สึกนั้นยากที่จะห้ามได้ 哇，我不知道你们已经是这样的关系了，明知道不可以，却还是抗拒不了哈。 ผมเห็นรูปที่คุณวาดจากคราวที่แล้ว มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า 哎，乔兰，你还想开导他哟？你都不想要多用心在你家小王子身上，甚至你跟你家小王子好像也都没有发生过这样的对话 แต่ในฐานะชาวเอมิลีคนหนึ่งผมก็เป็นห่วงท่านชายคณินเหมือนกันครับ 啊！ ท่านชายคณินปลอดภัยดี 哎，你们这个画画的地方还要这样子用栏杆围住哦。那管家东倒 ทรง 西 มาทำอะไร 歪 ที่ 的， นี่พะยะค่ะ เราแค่บังเอิญผ่านมาทางนี้อะ อ๋อ ท่านชายจะไปเข้าห้องน้ำ แปลกนะทำไมท่านชายคณินถึงมาอยู่ที่นี่ได้ 备胎你明明就知道， ฟาบาททรงมาทำอะไรที่นี่พะยะค่ะ 被驯化了。 แล้วทำไมคุณไม่อยู่ที่วังกับผม กระหม่อมเป็นอาจารย์และได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าหมายชีวิต ให้คอยดูแลเจ้าชายจากประเทศเพื่อนบ้านพะยะค่ะ 哎，对耶，国王下令让他照顾别国王子，没有通知他吗？没有通知卡琳吗？ กระหม่อมเพียงแค่ทำตามหน้าที่ แล้วหน้าที่ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวะเทวาทินที่คุณเคยพูดอะ 小王子，不要在这边为难卡兰啦。 อาจารย์ครับถึงเวลาขออภัยที่เสียมารยาทครับ 把他推出去。 กระหม่อมขออนุญาตไปสอนก่อน กระหม่อมอยากให้ฟาบาท เก็บเรื่องฐานะของเจ้าชายคาวินเป็นความลับ 嗯， ตามคำสั่งเสด็จปู่ของพระองค์พะยะค่ะ 生气，好不容易来找你，结果就跟你吵了一架。
你还在这边假装学生哦，太可爱了吧？当王子真的整天闲闲没事做吗？管家也要来学画画哦。作为你们调皮的代价，我要牢牢盯着你们作画。笑 ใครเกิดมาแล้วมันจะไปเก่งไปซะทุกเรื่อง แต่ทุกเรื่องก็สามารถเรียนรู้ได้พะยะค่ะ กระหม่อมว่าฟาบาทเสด็จกลับวังก่อนดีไหมพะยะค่ะ คุณก็ต้องกลับไปกับผมด้วย กระหม่อมเกรงว่าจะไม่ใช่ตอนนี้หรือเร็วนี้พะยะค่ะ จะขัดคำสั่งเราเหรอ 其他学生，你们要不要回避一下？大家都知道他是王子哈，所以说你不要随便溜出皇宫嘛。 จะเอามาทำไมเนี่ยฟาบาททรงใส่ใจว่ารูปนี้กระหม่อมก็เลยเอากลับมาให้ด้วย 你有的时候也是很不会察言观色哎。 เรายังไม่กลับ ก็เลยคิดว่า จะให้กลับได้ยังไงล่ะทำไมไม่เดินตามมาอีก 你们在这边生活真的不会太惬意吗？还在那边耍小脾气 เคยเห็นคนนี้ไหมครับไม่เคยเห็นอ๋อผมครับ 啊？你调查的方式就是在大街上这样子一个一个问哦。 จะถามว่าเคยเห็นคนในรูปนี้ไหม เฮ้ย 哎呦， ครับคล้ายครับคาพอดีว่ามันนานแล้วอ่ะพี่ มันนึกยากอ่ะ แต่ถ้าพี่พอจะมีอะไรที่กระตุ้นความคิดมันจะคิดง่ายเลย 调查没那么轻松的。 ไหวเท่าไหร่ดีกว่า ผมใช้สมองเยอะไง มันต้องคิดเยอะต้องจ่ายเยอะพี่ 调查的成本到时候回头找乔兰要啦。 พี่จ่ายหลังเจอก็ได้นะพี่ พี่จ่ายเถอะไม่งั้นหาไม่เจอหรอกได้จ่าย 我，你这个深 V 会不会太深？这已经不是若隐若现了吧？这是若现若现，现。画个苹果都没办法专心，在那边想到小王子。胚胎的画风还是那么阴 เพิ่มเสี 郁 ยงตรง 哦。 นี้นิดนึงให้ดูมีมิติมากขึ้น เพทาย พระบาท 我靠， ไปกับเราเดี๋ยวนี้ 这控制欲啊！乔兰很想要帮他哈，但是他没办法。我靠！ กระหม่อมรู้ตัวดีว่าเป็นของใครเราทำอะไร 拉米他就是自卑导致自大，没有安全感，就把所有的脾气、所有的控制欲全部都放在这个小仆人身上。哎呦，这扭曲的爱呀！我靠！什么东西？你为什么自己把这个项圈戴起来？哇，我觉得他已经被驯化到有点变态了哎，还把牵绳亲手交到拉米手上。 กระหม่อมรู้ตัวดีว่ากระหม่อมเป็นของใคร 你也在找教练 ไปซื้อตัวโค้ชมาให้หมด 啊？ อย่าให้ใครได้ไป รับทราบพะยะค่ะ 可以这样啊？这个要是被其他人知道，又说你们竞争不择手段， แกมัวแต่ทำเรื่องไร้สาระแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปสู้อะไรเขาได้ ลูกจะตั้งใจฝึกฝน ว่าถ้าไม่ตั้งใจแล้วก็ ฉันปลดสหายคนสนิทแกแน่ 这变态的父亲，变态的家族，才会养出变态的儿子。 อ้าว ไม่มีใครบอกน้องชายคณินเลยเหรอ ว่าวันนี้มีการปรับเปลี่ยนตารางนิดหน่อย 啊？ นี่โค้ชเราเองทักทายซะสิ 哦，他选的教练被他们全部买下来了。 สู้ๆนะ ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบอังกฤษ 你们真的不怕你们这种手段传出去之后被说有失风范吗？ เราคิดออกอีกคนหนึ่ง 正好有借口去找乔兰练习是吗？ กลับวังมาได้แล้วเหรอ 坎尼，你也不要把他逼太紧，到时候乔兰见到你只想逃跑。 หากไม่มีสิ่งใดให้กระหม่อมรับใช้ กระหม่อมขอตัวก่อนพะยะค่ะ 哎呦，伊甸园画完了。 กระหม่อมเอาภาพวาดสวนเอเดนที่เพิ่งเสร็จสมบูรณ์ มาถวายให้ฟาบาทพะยะค่ะ ส่วนที่คฤหาสน์พิทักษ์เทวาเอง ก็มีต้นแบบจากสวนเอเดน 哦， ในภาพนี้เป็นมุมโปรดของคุณแม่กระหม่อมเองพะยะค่ะ 什么意思？
哎，你会不会有点失礼呀？就这样闯进来。 เสด็จปู่หลานมีเรื่องจะขอพะยะค่ะ ตอนนี้หลานฝึกซ้อมเพียงลำพังไม่มีโค้ชคอยดูแล 每次都这样跟爷爷撒娇，爷爷其实也都会心一笑，知道你在耍什么把戏，就配合你。哎，不过国王是现在是想要拆散他们两个的，他会同意让卡兰做他教练吗？ ซึ่งหลานคิดว่าคนคนหนึ่งเหมาะสมพะยะค่ะ 你要不要干脆讲快一点？所有人都心照不宣了。国王的手不摸了，放在这边。所以你的计策成功了没？你要进来，我故意摆脸色给你看。 ท่านชายไม่ควรพูดเช่นนั้นกับองค์เจ้ามาชีวิต การต่อรองแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติ กระหม่อมไม่ใช่ของแลกเปลี่ยน โอ้ ผมก็แค่เปรียบเปรยอ่ะผมรู้ว่าเดี๋ยวต้องทำอะไร ผมแค่ขอแค่นี้เองแค่ขอมีคุณอยู่ด้วย คุณอุตส่าห์ไปบินข้ามฟ้าพาผมกลับมาเนี่ยแล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอไม่เห็นใจผมบ้างเลยใช่ไหม 不是这样的，他就是太心疼你了，心疼到有一点不一样的感情了。 ตอบสิ ฟ้าบาทวางตัวให้เหมาะสมด้วยพะยะค่ะ อย่างนี้ก็ไม่เหมาะด้วยใช่ไหม 其实卡兰越是用力要推开小王子，越代表他内心慌乱的。 ผมสั่งให้สบตาว่าทำไมคุณถึงเป็นโค้ชให้ผมไม่ได้ กระหม่อมไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่น เอาเป็นว่า ต่อจากนี้กระหม่อมจะเป็นโค้ชให้ฟ้าบาท 嗯， หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยพะยะค่ะ 啊，等一下，卡兰，你是不是在计划着做什么要伤害小王子的事情，想要让小王子从此之后疏远你？笑成这样，其实你也很想做他的教练是吧？ วันนี้คุณฉลันดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ 哎，你家还有一个老婆哦？ ควรแจ้งทำมหาลัยทีนะครับ ช่วงนี้ผมคงไม่ได้เข้าไปสอนอีกสักพัก 这好像是卡兰第一次答应了主动接近他哦，主动接近小王子。 แล้วก็เรื่องคุณทัศนัยกูส่งรูปไปละมึงลองดู ให้เดาตอนนี้กูว่าทัศนัยน่าจะเข้าเอมิลีแล้วแต่ยังไงกูขอไปสืบให้ชัดก่อนแล้วจะมาบอกอีกที ฟ้าบาทอยากให้กระหม่อมเป็นโค้ชไม่ใช่หรือพะยะค่ะขึ้นสุดลงสุด ไปต่อพระบานเร็วพระบาน 基础体能训练啊！ 1 2 哇塞，没想到他们这地方器材这么齐全呐、 เร็วกว่านี้อีก 哇哇哇哇哇哇哇！ ทรงเจ็บตรงไหนไปพะยะค่ะ ท่านชายการทรงแย่ละรีบตามคณะแพทย์เร็ว 有这么夸张吗？ งั้นเดี๋ยวผมไปเอง ผมว่าอาการผมดีขึ้นแล้วเนี่ย 我也觉得很奇怪，刚刚那个跌倒我就觉得有点假。 เราก็กลับมาซ้อมกันต่อ โอ๊ยจะรู้สึกเจ็บอีกแล้วอ่ะ 哎呀，小王子哦，你明知道卡兰是现在你身边最了解你的人，你怎么还会想骗他？ การฝึกครั้งนี้เพื่อเสริมกำลังให้กับร่างกาย ผมทำไม่ไหวแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะได้ฟันดาบอ่ะ แน่ใจใช่ไหมกระหม่อม 练剑只会更严格啊！压倒性的胜利，哎，你还能在他手上拿3分，感觉不错了。 คุณจับดาบตั้งแต่เกิดเลยหรือไง แต่งต่อเลยได้ไหมพะยะค่ะ คุณจะให้ผมพักหน่อยเหรอ ฟ้าบาทต้องการฟันดาบไม่ใช่หรือพะยะ 卡兰叫你不要让他当教练，你偏不听，现在后悔了哈！哎呦喂呀哦！这次应该是真的了吧？严格归严格，但是每一次他跌倒，第一个心疼的都是他。 พาไปดีๆแล้วกัน 每一集都要来一次公主抱啊！李海海还真累啊，拍这部剧，两个人应该都累了。林景云也是要学练剑嘛，还要学各种语言。这一集呀、卡宁会不会过得有点太惬意了？对于那个即将到来的比试一点都不紧张，还有空在那边跟卡兰斗智斗勇。最后我觉得卡兰会答应做你的教练，应该也是看不下去了吧？看你都不专心学习，专心准备比赛，最后无奈只好妥协做你的教练。与其让你在这边耗时间，不如由我亲自盯着你哈！急死我了！你到底还想不想为你的养父复仇了？人家拉米比你更早开始努力，而且还比你更不择手段，你到底哪
拿什么跟人家竞争？如果想要正正当当赢人家，你就要加倍努力，你知不知道？哎，算了。看个剧嘛，不要看的压力这么大好了。这集就看到这边吧，希望接下来可以有更紧张、更刺激的剧情哦。这一集真的有点太欢乐过头了。喜欢我的影片，别忘了给这支影片按个赞。想要继续看，也可以留言告诉我。下次见，拜拜。